junction onto Sukhumvit Road.เจอสวรรค์ไปลำใหญ่จะออกไปไหน แล้วเขาเป็นคนที่ทำเอง นั่นแหละโกเมของเราอ่ะ ไม่เอาปลาแต่จะขอผักอ่ะ อ๋อ โกเมนี่ก็ยังทำอยู่ใช่ไหม ไม่มีแล้ว แต่เขาทำ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ลูกอัดสิน
ไป พาผมไปกินดูสักเราเฮ้ยนำสกุลเดี๋ยวปรุงมีห้องน้ำห้องเดียวค่ะ